ท่านผู้ชมคงติดตามข่าวสงครามรัสเซียกับยูเครนมาพอสมควรละแต่วันนี้ผมจะเอาเหตุผล9เหตุผลในเชิงยุทธศาสตร์หลังจากที่ศึกษามาอย่างละเอียดถี่ถ้วนในระยะเวลาเกือบ2 เดือนที่ผ่านมาผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่ามันมีอยู่ประมาณ9เหตุผลในเชิงยุทธศาสตร์ว่าทำไมรัสเซียต้องยึดไม่ใช่เฉพาะยูเครนท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะก่อนยูเครนก็คือคาบสมุทรไครเมียเพราะอะไรทั้งหมดนี้มันมีความหลากหลายในเหตุผลในการยึดแต่เบ็ดเสร็จแล้วก็คือความมั่นคงทางเศรษฐกิจและความมั่นคงในฐานะกายภาพของประเทศรัสเซียเป็นหลักๆประการที่1รัสเซียต้องการกอบกู้ชาวรัสเซียในดินแดนทางตะวันออกท่านผู้ชมครับดินแดนทางตะวันออกที่ติดกับรัสเซียที่ต้องการแยกตัวเป็นเอกราชนั่นคือแคว้นดอนบัสอย่างที่รายการคุยถึงเรื่องกับสนธิเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนผมหยิบยกข้อความของคุณไตรรงค์ สุวรรณคีรีมาเล่าให้ฟังโดยอ้างอิงข้อมูลหลายแหล่งของตะวันตกและของรัสเซียเองว่าในภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกยูเครนนั้นมี2 แคว้นคือโดเนสแล้วลูฮันส์2 แคว้นนี้มีชาวยูเครนพูดรัสเซียอาศัยอยู่ในสัดส่วนที่มากแล้วยังมีคนอีกจำนวนมากใน2 แคว้นนี้ถือพาสปอร์ตรัสเซียด้วยกลุ่มคนพวกนี้ถูกยูเครนกดขี่เกิดสงครามของฝ่ายกบฏซึ่งฝ่ายกบฏก็คือฝ่ายที่รัสเซียหนุนหลังอยู่ทำให้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นมีผู้คนล้มหายตายจากไปประมาณ 14,000 คนภาพจะเห็นนะสีแดงที่ผมโชว์เห็นคือลูฮันส์และโดเนสทั้งหมดนี้เป็นแคว้นภาคดอนบัสส่วนครีเมียเนี่ยอยู่ข้างล่างไครเมียเนี่ยอยู่ข้างล่างสุดเป็นแหลมสีแดงเช่นกันในปี 2558 ได้มีการทำข้อตกลงเขาเรียกว่าข้อตกลงกรุงมินสก์ชื่อเมืองหลวงของเบลารุสเพื่อให้ทั้งยูเครนและดอนบาสหยุดยิงเข้าสู่โต๊ะเจรจาแต่การหยุดยิงและการเจรจาก็ไม่เกิดขึ้นจริงเพราะมีการตีความข้อตกลงแตกต่างกันจนในที่สุดเวลาล่วงเลยไปวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียลงนามในการประกาศรับรองแคว้นที่แยกตัวจากยูเครนของกลุ่มกบฏทางตะวันออกของยูเครนให้เป็นรัฐอิสระโดยรับรองว่าเป็นสาธารณรัฐประชาชนโดเนสและสาธารณรัฐประชาชนลูฮันส์เหตุการณ์อันนี้คล้ายคลึงกับสงครามที่เกิดขึ้นในจอร์เจียเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2551 14 ปีที่แล้วในนามสงครามรัสเซียจอร์เจียหรือสงครามเซาท์ออสซีเชียในรัสเซียมีชื่ออีกอันนึงเรียกว่าสงคราม5 วันแต่สงครามครั้งนี้ในยูเครนจะกินเวลานานกว่านั้นเพราะยูเครนเป็นประเทศที่มีพื้นที่มากที่สุดในยุโรปประมาณ 600,000 ตารางกิโลเมตรรองลงมาคือฝรั่งเศส 543,000 ตารางกิโลเมตรและสวีเดน 450,000 ตารางกิโลเมตรอย่างไรก็ตามในช่วงนั้นอเมริกากำลังวุ่นวายปัญหาตะวันออกกลางจึงไม่ได้เข้ามาแทรกแซงในจอร์เจียมากระหว่างจอร์เจียฝ่ายหนึ่งกับรัสเซียและรัฐบาลผู้แบ่งแยกของเซาท์ออสซีเซียและอับฮาเซียอีกฝ่ายหนึ่งผลคือทำให้จอร์เจียสูญเสียการควบคุมดินแดนบางส่วนประการที่2ความพยายามที่จะดึงยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโตและสหภาพยุโรปเป็นเหมือนหอกข้างแคร่และเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงอย่างรุนแรงต่อรัสเซียประการที่3ท่อแก๊สและพลังงานจากรัสเซียที่ผ่านยูเครนไปยังประเทศต่างๆในทวีปยุโรปหลังจากที่ยูเครนแตกออกมาจากสหภาพโซเวียตในปี 2534 31 ปีที่แล้วก๊าซธรรมชาติที่ส่งจากรัสเซียไปยังประเทศต่างๆยุโรปนั้นต้องดำเนินการผ่านท่อทางประเทศยูเครนทำให้หลาย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย30 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยยูเครนนอกจากจะใช้ก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียแล้วยังได้รับเงินค่าผ่านท่อแก๊สจำนวนมากคิดเป็นมูลค่าปีละ 3,000 ล้านสหรัฐหรือราว100,000 ล้านบาท30 ปีก็คือ3 ล้านล้านบาทหรือประมาณ100,000 ล้านเหรียญสหรัฐต้องถือว่าเป็นเงินที่เยอะมากอีกประการหนึ่งยูเครนมักจะขโมยแก๊สที่รัสเซียส่งผ่านยูเครนมาเอามาใช้ด้วยตัวเองคือต้นทุนพลังงานทางแก๊สของยูเครนแทบจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับประเด็นที่ทำให้เกิดการขยับขยายกำลังฐานของรัสเซียอย่างมีนัยยะอีกอันหนึ่งซึ่งไม่มีใครรู้และไม่มีใครคิดคือได้มีการค้นพบแหล่งพลังงานค้นพบแหล่งน้ำมันก๊าซธรรมชาติในทะเลดำซึ่งใกล้กับแหลมครีเมียใกล้กับชายฝั่งโอเดสซามากมายมหาศาลที่รัสเซียกำลังเข้ายึดอยู่ตอนนี้ชายฝั่งโอเดสซานั้นอยู่ในยูเครนซึ่งอยู่ติดกับ
ไครเมียปริมาณของแก๊สธรรมชาติน้ำมันในไครเมียนั้นประเมินกันแล้วว่าแก๊สธรรมชาติในทะเลดำและทะเลอาซอฟประกอบไปด้วยน้ำมันดิบ 10,000 ล้านบาร์เรลก๊าซธรรมชาติ 3.8 ล้านลูกบาศก์ฟุตโดยหนึ่งในแหล่งก๊าซที่สำคัญที่สุดของทะเลดำและทะเลอาซอฟคือแหล่งก๊าซชื่อสกิปสกาซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของไครเมียซึ่งมีแก๊สธรรมชาติบรรจุอยู่ไม่ต่ำกว่า 9 ล้านลูกบาศก์ฟุตหรือประมาณ 200,000 ถึง 250,000 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งสรุปง่ายๆว่า 200,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนั้นเท่ากับว่าสามารถที่จะใช้ส่งไปขายในทวีปยุโรปทั้งยุโรปได้เป็นระยะเวลา 2-3 ปีเต็มๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเงินทองเป็นทรัพย์สมบัติที่มหาศาลมากที่อยู่ริมชายฝั่งไครเมียนะฮะแล้วอยู่แถวเมืองท่าโอเดสซาและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมรัสเซียจำเป็นต้องยึดไครเมียและอีกประการหนึ่งเนื่องจากคนที่อยู่ในแหลมไครเมียนั้นส่วนใหญ่เป็นคนที่พูดภาษารัสเซียและก็มีจำนวนไม่น้อยที่ถือพาสปอร์ตรัสเซียด้วยพฤษภาคม 2557 หนังสือพิมพ์ Christian Science Monitor ระบุเรื่องปริมาณของแหล่งพลังงานในทะเลดำและทะเลอาซอฟหลังการควบคุมไครเมียของรัสเซียท่านดูนะฮะภาพแผนที่เขตแดนชายทะเลก่อนที่รัสเซียจะควบรวมไครเมียแล้วก็หลังจากที่รัสเซียเข้าควบคุมไครเมียในปี 2557 นั่นคืออีกแผนที่หนึ่งจะเห็นได้ชัดนอกจากนี้ยังมีการค้นพบแหล่งก๊าซธรรมชาติจากดินดานหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Shale Gas คือหินดินดานซึ่งสามารถจะขุดเอามาสกัดเป็นน้ำมันได้ในแคว้นโดเนสซึ่งอยู่ในภูมิภาคดอนบาสที่ได้ประกาศตัวเป็นรัฐอิสระพร้อมกับลูฮัสและในอนาคตทั้งโดเนสและลูฮัสก็จะมีการออกประชามติสำรวจประชามติว่าอยากจะรวมเข้ากับรัสเซียไหมเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียแหล่งของก๊าซธรรมชาติจากหินดินดานนั้นเขาเรียกว่าก๊าซยูซิฟสกาซึ่งค้นพบในราวปี 2553 12 ปีที่แล้วประเมินว่าแหล่งก๊าซยูซิฟสกานั้นสะสมก๊าซธรรมชาติจากหินดินถึงราวๆ 70 ล้านลูกบาศก์ฟุตหรือ 2 ล้านลูกบาศก์เมตรท่านผู้ชมครับยุโรปทั้งทวีปเนี่ยต้องใช้แก๊สจากรัสเซียประมาณ 40% คิดละประมาณเกือบ 200,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนี่ตรงนี้หินดินดานที่เมืองโดเนสมีปริมาณถ้าเอามาสกัดเป็นแก๊สธรรมชาติแล้วเป็นน้ำมันแล้วเนี่ยจะมีแก๊สธรรมชาติอยู่ถึง 2 ล้านลูกบาศก์เมตรแปลว่าอะไรท่านผู้ชมแปลว่าเฉพาะตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งพลังงานให้ยุโรปได้ถึง10หรือ20 ปีทันทีท่านผู้ชมครับพลังงานเหล่านี้คือคำตอบที่แท้จริงในเชิงเศรษฐกิจผลประโยชน์ทางด้านพลังงานความมั่นคงและการสั่งสมอิทธิพลว่าทำไมรัสเซียถึงต้องสนับสนุนกบฏในโดเนสและลูฮันส์ให้แยกตัวเป็นรัฐอิสระรวมไปถึงการควบรวมคริเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนรัสเซียจงได้ท่านผู้ชมพอจะมองเห็นหรือยังว่าปูตินเนี่ยต้องการตัดไฟแต่ต้นลมตอนนี้ปราศจากข้อสงสัยแล้วว่าวลาดิเมียร์ปูตินและรัสเซียไม่ต้องการให้ยูเครนได้ครอบครองแหล่งพลังงานเหล่านี้เพราะทำไมท่านผู้ชมเพราะถ้ายูเครนมีเงินมีทองขึ้นมาเอาไปใช้ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มเพื่อจัดการกับบรรดากบฏที่รัสเซียหนุนหลังในดอนบาสภายใต้การหนุนหลังของอเมริกาและนาโต้ก็จะกลายเป็นหอกข้างแคร่ชิ้นใหญ่ที่รัสเซียจะไม่มีปัญญาจัดการได้เลยท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ข้อที่3นะท่านผู้ชมข้อที่4ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์คริเมียเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากสำหรับรัสเซียแม้จะไม่มีเส้นทางทางบกเชื่อมกับดินแดนรัสเซียท่านผู้ชมรู้ไหมรัสเซียได้ทุ่มสร้างสะพานคริเมียเพื่อข้ามช่องแคบเคียชทำให้สะพานนี้มีชื่ออีกเรียกว่าสะพานเคียชหลังจากที่รัสเซียควบคุมคริเมียได้รัสเซียทุ่มทุนมหาศาลกว่า 230,000 ล้านรูเบิลประมาณ 3,700 ล้านเหรียญสหรัฐแสนกว่าล้านบาท102 ล้านบาทสร้างสะพานแห่งนี้เชื่อมทางบกและเชื่อมด้วยรางจากรัสเซียสู่คริเมียยาว19 กิโลเมตรถือว่าเป็นโครงการสะพานที่ใหญ่ที่สุดที่รัสเซียเคยดำเนินการและเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในยุโรปด้วย19 กิโลเมตรท่านผู้ชมนะนอกจากนี้แล้วบนดินแดนคริเมียรัสเซียยังต้องการยึดกลุ่มจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญจุดหนึ่งคือท่าเรือเซวาสโตโพลท่าเรือเซวาสโตโพลอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงปลายแหลมทางตะวันออกเฉียงใต้ของคริเมียเป็นที่ตั้งของฐานทัพเรือรัสเซียที่ปฏิบัติการครอบคลุมพื้นที่ทั้งหน้าน้ำทะเลดำแบล็กซีและทะเลอาซอฟและตลอดจนทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนอกจากนี้ยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการขนถ่ายสินค้าน้ำมันแก๊สธรรมชาติด้วยเหตุนี้ฝั่งตะวันออกของยูเครนที่รัสเซียได้ดำเนินการปฏิบัติการทางทหารในหลากหลายรูปแบบรวมไปถึงสงครามยูเครนในช่วงมีนาคม 2565 นี่คือการบุกยึดเมืองมาริอูโพลอันเป็นเมืองใหญ่อันดับ 10 ของยูเครนและเป็นเมืองท่าที่สำคัญที่สุดมากทางตะวันออกเฉียงใต้เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมไม่มีทางที่รัสเซียจะปล่อยเมืองมาริอูโพลให้ตกอยู่ในมือของยูเครนได้ประเด็นที่ผมพูดเรื่องนี้ข้อที่ 4ด้วยเหตุผลเชิงยุทธศาสตร์และภูมิศาสตร์ของคริเมียนี้เองในเชิงของความมั่นคงการค้าการขนส่งทำให้รัสเซียต้องแน่ใจว่าคริเมียไม่ตกอยู่ในความครอบครองของชาติตะวันตกไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือชาติใดชาติหนึ่งของ EU เหตุผลข้อที่ 5ที่รัสเซียต้องเข้าไปยึดคริเมียแล้วก็เข้าไปบุกยูเครนคือทรัพยากรน้ำท่านผู้ชมคงไม่รู้เลยใช่ไหมที่ติดตามเรื่องสงครามยูเครนมาไม่รู้เลยใช่ไหมอีกสาเหตุหนึ่งที่คนไม่เคยพูดถึงคริเมียนั้นเป็นพื้นที่ที่ประสบการณ์ขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรงเพราะว่าถ้าดูตามแผนที่แล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นแม่น้ำดานิเปียเส้นสีแดงลากจากข้างบนนะฮะลากจากข้างบนเนี่ยนะฮะยูเครนตรงนั้นทางตะวันตกลงมาผ่านคริเมียท่านผู้ชมเมื่อผ่านมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้ำที่คริเมียต้องใช้คือใช้น้ำจากแม่น้ำอันนี้ปรากฏว่าตัวตลกเซเลนสกี้ไปสร้างเขื่อนปิดกั้นไม่ให้น้ำเข้าในคริเมียคือมันมีคลองส่งน้ำคริเมียเหนือซึ่งทดน้ำนะฮะมาจากแม่น้ำดานิเปียมายังคริเมียคลองส่งน้ำนี้เป็นแหล่งน้ำสำคัญที่สุดของคริเมียเพราะว่าน้ำ 85% ที่ใช้ในคริเมียนั้นมาจากผ่านคลองนี้ตัวตลกเซเลนสกี้ก็เลยไปสร้างเขื่อนคอนกรีตบล็อกน้ำนี้ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเมื่อเกิดวิกฤตน้ำเนี่ยรัสเซียต้องขนส่งน้ำจำนวนมหาศาลเข้ามาที่คริเมียทุกวันท่านผู้ชมทุกวันเพื่อชดเชยน้ำที่ขาดถ้าท่านผู้ชมมองย้อนหลังไปดูหลังจากที่รัสเซียเปิดศึกยูเครนมาตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ภารกิจแรกของกองทัพรัสเซียคือทำลายเขื่อนคอนกรีตที่กั้นคลองส่งน้ำไปยังคริเมียที่ว่านี้เองท่านผู้ชมนี่คือข่าวรอยเตอร์ผมมาลงให้ดูข่าวรอยเตอร์ 26 กุมภาพันธ์ 2565 2 วันหลังจากที่รัสเซียบุกยูเครนกองทัพรัสเซียทำลายเขื่อนยูเครนที่กีดกั้นน้ำไปยังคริเมียท่านผู้ชมเข้าใจหรือยังฮะตอนนี้ประการที่ 6มันมีกลุ่มทหารนีโอนาซีของยูเครนที่เขาตั้งชื่อว่ากองพันอาซอฟมิลิเทนต์ก่อนหน้านี้นายวลาดิเมียร์ปูตินกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงรัสเซียย้ำมาหลายครั้งหลายคราแล้วว่ากลุ่มนีโอนาซีในยูเครนและภารกิจในการกำจัดนาซีที่สื่อทางฝั่งตะวันตกของอเมริกาหลายประเทศยุโรปออกมาแก้ตัวว่าคำว่านีโอนาซีเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงหาว่ารัสเซียปล่อยข่าวเท็จในความเป็นจริงกลุ่มนีโอนาซีในยูเครนนั้นหมายถึงกองพันอาซอฟนั่นเองซึ่งทางตะวันตกมีการรายงานเรื่องนี้มาเป็นปีๆแล้วความจริงเรื่องกองพันอาซอฟคืออะไรกองพันอาซอฟหรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษอาซอฟเกิดขึ้นจากกลุ่มหัวรุนแรงฝ่ายขวาและกลุ่มนาซีใหม่นีโอนาซีในหน่วยกองกำลังรักษาความปลอดภัยแห่งชาติยูเครนกลุ่มนี้มีฐานที่มั่นอยู่ในเมืองมาริโอโพลซึ่งรัสเซียกำลังจะเข้ายึดเร็วๆนี้แล้วเมืองในภูมิภาคชายฝั่งทะเลอาซอฟแล้วเมืองนี้มีอะไรพิเศษท่านผู้ชมเมืองนี้คือเมืองศูนย์รวมของกลุ่มแฟนฟุตบอลหัวรุนแรงท่านผู้ชมต้องรู้นะพวกแฟนฟุตบอลเนี่ยถ้าหัวรุนแรงแล้วเนี่ยมันเหมือนกับปีศาจร้ายเลยไปดูอังกฤษนะฮะคนเชียร์บอลอังกฤษที่บ้าบอคอแตกที่ไปอาละวาดในยุโรปเราย้อนประวัติศาสตร์กลับไปถึงปี 2557 หน่อยนะฮะประมาณ 8 ปีที่แล้วเมื่อเกิดความวุ่นวายในยูเครนความพยายามแยกตัวของดอนบัสภูมิภาคดอนบัสตามด้วยการรุกรานของรัสเซียกลุ่มแฟนฟุตบอลหัวรุนแรงเหล่านี้ถูกรัฐบาลยูเครนหันมาฝึกฝนอาวุธให้กลายเป็นหน่วยรบขึ้นมาและหน่วยนี้ยูเครนส่งหน่วยนี้
ไปต่อสู้กับกองกำลังแบ่งแยกดินแดนรัสเซียในแคว้นดอนบัสโดยในช่วงพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2557 ทำการต่อสู้ครั้งแรกในการยึดมาริโอโพลจากกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่สนับสนุนรัสเซียคือสมัยก่อนเมืองมาริโอโพลเนี่ยขึ้นอยู่กับกลุ่มดอนบัสพวกนี้เข้ามายึดมาริโอโพลไปเลยต่อมาในช่วงปลายปี 2557 กองกำลังดังกล่าวก็ได้ถูกรวมเข้าไปกองกำลังรักษาความปลอดภัยแห่งชาติของยูเครนก็คือว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของทหารยูเครนไปละตั้งแต่นั้นมาสมาชิกทั้งหมดก็เป็นทหารที่ประจำการในกองกำลังรักษาความปลอดภัยแห่งชาติได้รับเงินเดือนทหารเหมือนประจำการทั่วไปในปี 2557 กองพันอาซอฟกองพันปีศาจกลายเป็นจุดสนใจหลังจากถูกกล่าวหาว่าทรมานก่ออาชญากรรมสงครามรายงานนี้ถูกตีพิมพ์โดยสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติได้เชื่อมโยงกองกำลังกองพันอาซอฟกับอาชญากรสงครามเช่นการปล้นสะดมการกักขังโดยมิชอบด้วยกฎหมายและการทรมานผมจะเอาสัญลักษณ์ตะขอล่าหมาป่าของกองพลจันทร์เกราะที่2สมัยสงครามโลกครั้งที่2ของกองทัพนาซีในเยอรมนีขึ้นมาดูให้ดีๆนะฮะและผมจะเอารูปของสัญลักษณ์กองพันอาซอฟยูเครนในปัจจุบันขึ้นมาให้ดูเหมือนกันเป๊ะเลยรูปแรกที่ผมมาให้ดูคือสัญลักษณ์ตะขอล่าหมาป่าของกองพลยานเกราะที่2สมัยสงครามโลกครั้งที่2ของกองทัพนาซีเยอรมนีส่วนธงอันนี้ที่เป็นสีเป็นธงสัญลักษณ์ของกองพันอาซอฟยูเครนในปัจจุบันธงนาซีกองพันอาซอฟถูกกล่าวหาว่ามีอุดมการณ์นิยมพวกนาซีใหม่การใช้สัญลักษณ์ทหารที่เกี่ยวข้องพวกนาซีดังเห็นในโลโก้ของกองพันอาซอฟมีลักษณะเป็นตะขอล่าหมาป่าซึ่งเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ดั้งเดิมที่ใช้โดยหน่วยกองพลยานเกราะที่2แห่ง SS Dustreich อย่างไรก็ตามตัวแทนของพันอาซอฟอ้างว่าสัญลักษณ์นี้เป็นคำย่อของสโลแกนภาษายูเครนที่แปลว่าอุดมการณ์ระดับชาติและพยายามปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวยุ่งกับลัทธินาซีแต่ถ้าว่าในสัญลักษณ์ของหน่วยยังมีองค์ประกอบอื่นที่แสดงเป็นผู้นิยมนาซีมีสัญลักษณ์ตะวันสีดำท่านผู้ชมผมเอารูปให้ดูนะตะวันสีดำเป็นสัญลักษณ์นาซีพวกนาซีใหม่ทำการออกแบบให้คล้ายสัญลักษณ์ที่ใช้ในหน่วยโลโก้ของหน่วย SS หน่วย SS คืออะไรท่านผู้ชมหน่วย SS คือหน่วยปราบปรามหน่วยสืบราชการลับของนาซีเยอรมนีสมัยสงครามโลกที่2แม้ทั้งสื่ออเมริกันยังยืนยันว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เหยียดชาวยิวในรายงานของนิตยสาร Newsweek เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2565 ระบุว่านาโต้ทำเป็นไม่รู้บัญชีกรณีฐานยูเครนประดับเครื่องหมายนาซีบนเครื่องแบบผมเอาภาพให้ดูนะฮะประดับยังไง2ภาพนี้เห็นไหมลูกศรที่เห็นอยู่ชี้อยู่เห็นไหมนี่คือลักษณะของนาซีก็คือพวกนี้เป็นพวกนีโอนาซีชัดเจนหรือยังครับมาที่ประการที่ 7 ทรานิสเทเรียเป็นสาธารณรัฐชื่อสาธารณรัฐโมลเดเวียพริดเนสโตรวีเป็นดินแดนที่ถูกแซนด์วิชระหว่างกึ่งกลางระหว่างยูเครนกับโมลโดวาท่านเห็นไหมฮะที่สีแดงๆที่ผมออกมาในแผนที่ให้เห็นนะฮะนั่นแหละฮะมีความขัดแย้งมาตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตล่มสลายแล้วความขัดแย้งในทรานซิสเทรียซึ่งฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาลโมลโดวามีความผูกพันกับรัสเซียมากกว่าใช้ภาษาทางการเป็นภาษารัสเซียได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียมีพื้นที่ 4,000 ตารางกิโลเมตรมีประชากรประมาณ 500,000 คนกลายเป็นสงครามโดยถึงปัจจุบันแม้โมลโดวาจะถือว่าทรานนิสเทรียเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในอำนาจอธิปไตยของตนแต่ว่าท่านผู้ชมครับในข้อที่จริงโมลโดวาไม่มีอำนาจในพื้นที่สีแดงที่ผมเอาขึ้นให้ดูคาดการณ์ว่ารัสเซียต้องการเข้าไปสนับสนุนสาธารณรัฐพื้นที่สีแดงอันนี้โดยตรงซึ่งอาจจะมีการแบ่งแยกในการแบ่งแยกยูเครนเป็นฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกจะทำให้รัสเซียสามารถเข้าไปครอบครองพื้นที่ทางตะวันออกและทางใต้ได้โดยตัดยูเครนฝั่งตะวันออกและเหนือไม่ให้เข้าถึงทะเลได้เพราะรัสเซียกุมทะเลดำและทะเลอาซอฟไว้หมดเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับประการที่ 8 ควบคุมท่าเรือในทะเลดำท่าเรือในทะเลดำนั้น Black Sea เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์รวมทั้งเสบียงต่างๆที่ชาติตะวันตกส่งเข้ามาในยูเครนทางน้ำรัสเซียต้องการจะคุมตรงนี้ควบคุมให้ได้อย่างเบ็ดเสร็จแปลว่าเมื่อควบคุมได้เบ็ดเสร็จแล้วชาติตะวันตกไม่มีทางที่จะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์มาทางน้ำให้ได้เลยต้องทำได้อย่างเดียวคือต้องผ่านพรมแดนที่กั้นระหว่างโปแลนด์กับยูเครนซึ่งรัสเซียเคยใช้จรวดไฮเปอร์โซนิกถล่มคลังอาวุธ
ที่นาโต้ส่งผ่านข้ามพรมแดนของโปแลนด์เข้ามาประการที่ 9 ประการสุดท้ายการปลดอาวุธยูเครนประธานาธิบดีปูตินกล่าวถึงเรื่องนี้มาเป็นเวลานานแล้วว่าไม่ต้องการให้นาโต้ให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้และสหภาพยุโรปเพื่อไม่มีการนำอาวุธยุทโธปกรณ์เหล่านี้มาโจมตีรัสเซียรวมไปถึงอาวุธชีวภาพและอาวุธนิวเคลียร์ที่ยูเครนน่าจะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและนาโต้นี่คือ 9 เหตุผลท่านผู้ชมลองคิดดูถ้ารวมถึงการที่ตัดสินใจที่จะใช้เงินรูเบิลบังคับให้ชาติที่เป็นศัตรูนั้นต้องซื้อพลังงานซื้ออาวุธซื้อพลังงานแล้วซื้ออาหารการกินจากรัสเซียเป็นเงินรูเบิลแล้วรัสเซียก็ไล่ซื้อทองคำต่างๆจนทั้งรัสเซียมีทองคำอยู่ในโลกนี้อันดับ 2 รองจากจีนรัสเซียเอาทองคำทั้งหมดนี้มาหนุนรูเบิลแล้วรัสเซียเอาแหล่งพลังงานที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้จากแหลมคริเมียตลอดจนหินดินดานเชลออยล์ในแคว้นดอนบัสที่มีจำนวนถึง2 ล้านลูกบาศก์เมตรแก๊สทั้งหมดนี้คือพลังงานบวกทองคำบวกทรัพยากรธรรมชาติในอาหารการกินเอามาหนุนหลังเงินรูเบิลหนุนหลังทองคำรัสเซียไม่มีวันแพ้ท่านผู้ชมคนที่เหนื่อยและแพ้คือทางตะวันตกท่านผู้ชมเข้าใจหรือยังฮะที่ผมอธิบายให้ฟังตอนนี้จะเริ่มเห็นภาพชัดเมื่อเริ่มเห็นภาพชัดผมถามคำถามหนึ่งปูตินเนี่ยเป็นปรมาจารย์ทางยุทธวิธีเรื่องทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟัง9 ข้อเนี่ยรวมทั้งการเอาเงินรูเบิลเป็นอาหารเอาเป็นเงินหลักที่ใครจะซื้อพลังงานหรือซื้ออาหารจากรัสเซียในกลุ่มประเทศที่เป็นมิตรต้องใช้เงินรูเบิลหรือใช้ทองคำทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมครับไม่ได้วางแผนกันแค่ปี2 ปีนี้ผมเชื่อว่าอยู่ในยุทธศาสตร์และยุทธวิธีที่รัสเซียวางแผนเป็นเวลา10 ปี20 ปีตั้งแต่วันที่รัสเซียไม่ไว้ใจอเมริกาในกรณีที่อเมริกาไปโจมตีเซอร์เบียโดยที่ประธานาธิบดีปูตินกำลังจะไปประชุมอยู่ไม่รู้เรื่องเลยพอได้ข่าวปั๊บปูตินก็นั่งเครื่องบินหันหลังกลับไปที่รัสเซียทันทีและวันนั้นเป็นวันที่ปูตินตัดสินใจแล้วว่าไม่สามารถจะไว้ใจอเมริกาต่อไปได้อีกผมขอจบเรื่องนี้ด้วยการฟันธงว่าเงินรูเบิลจะกลายเป็นเงินสกุลหลักในโลกนี้และจะแข็งค่ามากกว่าดอลลาร์เงินปอนด์แม้กระทั่งเงินยูโรเพราะว่าเงินรูเบิลเป็นเงินเดียวที่มีทองคำหนุนหลังเป็นเงินสกุลเดียวในโลกนี้ที่มีทองคำหนุนหลังและมีทรัพยากรธรรมชาติของรัสเซียไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรืออาหารหนุนหลังอีกท่านผู้ชมอาจจะถามผมแล้วเงินหยวนล่ะเงินหยวนก็มีทองคำหนุนหลังเพราะว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่มีทองคำมากที่สุดในโลกนอกจากนั้นแล้วประเทศจีนมีซัพพลายเชนสินค้าส่งออกที่ส่งออกปีที่แล้ว 2.2 ล้านดอลลาร์อันดับหนึ่งของโลกหนุนหลังเช่นกันท่านผู้ชมครับเรามาดูเงินกงเต็กอเมริกาเงินยูโรบนพื้นฐานการหนุนหลังมีอะไรไม่มีแต่ลมงั้นท่านผู้ชมจะเริ่มเห็นเงินรูเบิลในอนาคตจะค่อยๆแข็งไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดและก็จะกลายเป็นเงินสกุลหลักของโลกอีกหนึ่งสกุล